รือลากจูงกำลังลากจูงเรือประมง2 ลำครับจากทะเลอ่าวไทยเข้าสู่ท่าเรือนะครับดูซิว่าจะเรือทั้ง2 ลำนี้จะเข้าท่าเรืออย่างไรนะครับนี่ครับท่าเรือประมงนะครับเรือ2 ลำนี้จอดอยู่แล้วนะครับเราจะเรือ2 ลำนี้กำลังจะเข้าครับเราอยู่กลางแม่น้ำมองเข้าไปที่ท่าเรือนะครับลำแรกกำลังจะถูกดันให้เข้าท่านะครับให้เข้าอย่างมิดชิดครับล่องไปกับแม่น้ำปัตตานีนะครับไปดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับอะไรก็ถ่ายในแม่น้ำปัตตานีครับวันนี้เรามากับเรือลากจูงในแม่น้ำปัตตานีครับ2 ฝั่งก็ยังมีเรือประมงเยอะนะครับแต่ก็ยังน้อยกว่าบางห่วงเวลาจะเยอะมากครับบางส่วนนี้ออกหาปลาทะเลอ่าวไทยครับตอนนี้ครับเรือกอและน้อยออกหาปลาชายฝั่งทะเลอ่าวไทยครับ น
อนนี้เรามากับเรือโยงนะครับ เรือลากจูง ไม่รู้ว่าจะมาลากจูงเรืออะไรนะครับ น่าเชื่อว่าจะมาลากจูงเรือประมงที่เอาปลาขายหมดแล้วนะครับ ขายที่สะพานปลาหมดแล้วก็จะลากจูงกลับไปที่ท่าเรือของตัวเองนะครับต้องอาศัยเรือลากจูงนะครับเพราะน้ำทะเลน้ำปัตตานีไม่ลึก ถ้าเดินเครื่องเองเดี๋ยวใบพัดทำจากทองเหลืองราคาแพงๆเสียหายเนี่ยไม่คุ้มครับ สู้จ้างเรือ ใช้เรือลากจูงดีกว่านะครับลำใหญ่มากครับท่านผู้ชมครับลำนี้ใหญ่จริงๆในแม่น้ำตัวนี้ก็มีเรือประมงอึ้งเจริญชัย34มุ่งหน้าสู่ทะเลอ่าวไทยออกไปหาปลาครับมุ่งหน้าไปสู่ทะเลอ่าวไทยครับสำหรับเรือประมงลำที่เราเห็นอยู่กลางแม่น้ำครับอันนี้จอดลำนี้จอดเอาปลาลงขายครับเรือประมงกำลังถูกลากจูงมาที่เรานั่นนะครับดูไปด้วยกันครับ
ก็คือดันให้เข้าชิดขอบท่าเรือครับตอนนี้กำลังดันครับดันเข้าไปครับจอมพลังครับเข้าท่าเรียบร้อยครับสำหรับลำที่เราลากจูงมาครับเข้าท่าเรียบร้อยภารกิจเราก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ